นะครับผมเปิดไฟเข้ามานะ3 2 1ได้16มากขึ้นแล้วนะครับได้16นะครับตัวนี้ก็สว่างมากขึ้นแรงดันตกคอมได้16นะครับสิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการ19โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้ก็จะพามาซ่อมนะครับอะแดปเตอร์แล็ปท็อปนะครับ220โวลต์ to 19โวลต์ DC นะครับเป็นลักษณะสวิตชิ่งทั่วไปนะครับก็จะเป็นที่ชาร์จปกติเนี่ยนะครับที่ชาร์จเนี่ยผมที่ร้านผมนะครับปกติเลยนะอันนี้บอกตรงนะครับปกติที่ชาร์จที่ร้านผมเนี่ยผมจะไม่รับซ่อมนะครับเพราะว่าที่ชาร์จเนี่ยมันราคาไม่แพงนะครับก็ต้องคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยนะครับเพราะว่าเวลาเราแกะมาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะเยินนะครับผมจะไม่แนะนำให้ลูกค้าซ่อมส่วนมากถ้าลูกค้าใช้งานด่วนๆเนี่ยนะครับที่ร้านก็จะมีที่ชาร์จขายให้ทันทีนะครับ19โวลต์นะ19โวลต์ 3.1 แอมป์นะครับหรือประมาณ 3.2 แอมป์โดยประมาณนะ19โวลต์ 3.2 แอมป์ตอนที่เขาชาร์จเนี่ยเขาจะกินกระแสสูงสุดเลยชาร์จด้วยแล้วก็ใช้งานด้วยเนี่ยจะกินกระแสถึง 3.3 แอมป์เลยนะครับตัวนี้น่าจะออกน้อยนะครับแนะนำให้ใช้ที่ชาร์จที่กระแสออกสูงกว่านี้นะครับคันนี้นะครับผมก็แกะออกมาแล้วนะครับเพราะว่าลูกค้าเขาแกะมาให้นะครับปกติถ้าเป็นผมจะไม่แกะนะครับแต่หมายถึงว่าถ้าเกิดเราซ่อมมาใช้เองเราแกะได้นะครับสายช่างนะครับแต่ว่าถ้าเป็นของลูกค้าเนี่ยผมจะไม่แนะนำให้ซ่อมนะครับที่ร้านจะซื้อใหม่นะครับที่ชาร์จตัวนี้นะครับมันทำการจ่ายไฟออกมาเนี่ยนะครับออก14โวลต์นะครับลูกค้าก็แจ้งมามันออก14โวลต์นะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับมิเตอร์นะครับระวังด้วยนะอย่าไปจับนะครับเนี่ยครับบางครั้งออก10นะครับเนี่ยครับบางทีก็ออก10โวลต์นะครับเนี่ยบางทีก็ออก10โวลต์นะครับเนี่ยโวลต์ไม่เสถียรนะครับน่าจะเกิดจากระบบฟีดแบ็กมีความผิดพลาดนะครับจริงๆต้องออก19นะครับหรืออย่างไรนะครับหรือตัวเก็บประจุเสื่อมค่าหรืออย่างไรนะครับก็ต้องเช็คคราวนี้นะครับเดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับปลอดภัยไว้ก่อนเราจะรู้ได้ไงว่าตรงนี้เป็นแรงดันลอยหรือนะครับเป็นแรงดันจริงๆนะครับแรงดันลอยคือเมื่อเราใช้งานโหลดนะครับแรงดันตรงนี้จะหายวับไปกับตานะครับเขาเรียกว่าแรงดันลอยแต่ถ้าแรงดันที่มีกระแสด้วยเนี่ยครับกระแสเพียงพอนะครับแรงดันจะไม่ตกนะครับเราจะรู้ได้ไงว่ามันมีกระแสหรือไม่มีกระแสนะครับเราจะต้องใช้โหลดนะครับที่เหมาะกับการเช็คกระแส DC ราวๆสัก19โวลต์นะครับหรือ24โวลต์นะครับนั่นก็คือหลอดไฟรถยนต์ถ้าเราจินตนาการถึงเรื่องกระแสเท่าไหร่ปริมาณเท่าไหร่นะครับอันนี้จะเป็นการจินตนาการเรื่องกระแสมีประมาณเท่าไหร่นะหมายถึงว่าหลอดไส้หลอดเนี้ยนะครับหลอดไส้12โวลต์ตัวเนี้ยเขาจะกินกระแสสูงสุดที่แรงดัน12โวลต์เนี่ยเขาจะกินได้ไม่เกิน 1.8 แอมป์นะครับให้เราวัดจากประสิทธิภาพหลอดไส้ตัวนี้ถ้าเขาสว่างสูงสุดเนี่ยครับตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ 1.8 แอมป์นะครับการที่จินตนาการกระแสนะครับให้เราอ้างอิงจากตัวนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมคีบขั้วลบนะครับคีบขั้วลบนะอันนี้คีบขั้วบวกถ้าเราอยากจะรู้นะครับว่ามันมีแรงดันลอยหรือแรงดันมีกระแสมาด้วยหรือเปล่านะครับเราจะต้องเทสกับโหลดที่เป็นหลอดไส้หรือหลอดไฟที่กินกระแสสูงได้สัก3แอมป์นะครับถ้าเป็นหลอดไส้ตัวนี้ก็กิน 1.8 นะครับเอาเราเทสแค่ 1.8 แอมป์ก็พอนะครับไม่แนะนำให้ใช้หลอด LED นะครับเพราะว่าหลอด LED มันจะกินกระแสต่ำการที่เราจะทดสอบประสิทธิภาพของโหลดนะครับจะต้องใช้หลอดไส้หรือโหลดที่มีความต้านทานต่ำนะครับเป็น10โอห์มนะครับอาจจะเป็นตัวต้านทานขนาดยักษ์นะครับตามที่เราเคยเห็นจาก YouTube พี่ๆท่านอื่นนะครับเป็นตัวต้านทานขนาดยักษ์เนี่ยจะทำการรีดประสิทธิภาพกระแสสูงสุดได้แต่ว่าเนื่องจากว่าเราไม่มีนะครับเราก็ใช้สิ่งที่มีรอบตัวให้เป็นประโยชน์นะครับหลอดไส้นี่แหละนะครับจากรถยนต์นะครับเปิดเข้ามาครับมีกระแสนะครับมีกระแสออกนะครับพอมีกระแสออกแรงดันไม่ตกนะครับแต่ออก10โวลต์11โวลต์แล้วก็หลอดไส้สามารถสว่างขึ้นได้นะครับแรงดันก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นแบบนี้อะไรเสีย
นะครับแบบนี้คือ IC PWM ทำงานเรียบร้อยเห็นแรงดันเพิ่มขึ้นนะ 11.3 เห็นไหมครับ11นะอยู่ประมาณ11โวลต์นะครับ11โวลต์อันนี้คือมีกระแสนะแล้วก็กระแสสูงด้วยนะครับกระแสออกสอดคล้องนะครับสอดคล้องนะหลอดสว่างสูงสุดเลยนะครับลองปิดดูครับปิดแล้วนะครับแรงดันตกถูกแล้วนะครับเปิดอีกนะครับแรงดันก็อยู่ประมาณ11โวลต์นะครับตัวนี้อาจจะมีปัญหาระบบป้อนกลับนะครับป้อนกลับในเรื่องของ R feedback นะครับ R feedback ฝั่งไฟต่ำแรงดันไม่ออก19โวลต์นะครับถามว่าใช้ได้ไหมในแล็ปท็อปนะครับถ้าแรงดันมันออกสักประมาณ15โวลต์เนี่ยสามารถใช้กับแล็ปท็อปได้นะครับเพราะว่าแรงดัน15โวลต์เนี่ยสามารถที่จะชาร์จแบตได้นะครับชาร์จแบตแล็ปท็อปได้นะครับแบตแล็ปท็อปก็อาจจะชาร์จประมาณ12โวลต์นะครับแล้วแต่สเปคเครื่อง7โวลต์ถึง14โวลต์แล้วแต่สเปคเครื่องแต่ถ้าแล็ปท็อปเนี่ยอะแดปเตอร์เนี่ยไฟออก10โวลต์แบบเนี้ยนะครับมันจะมีอาการหนึ่งคือมันจะไม่สามารถชาร์จแบตได้เพราะว่าลักษณะการชาร์จแบตในแล็ปท็อปมันจะไม่มีการบูสต์นะครับมันจะมีการบัคอย่างเดียวนะครับมันบัคอย่างเดียวบัคจาก19ลงเหลือ12โวลต์นะครับแต่ถ้าแรงดันมา11โวลต์เนี่ยมันจะไม่ชาร์จแบตหรือชาร์จก็อาจจะชาร์จเหมือนกันแต่จะชาร์จไม่เกินกำลัง V-in เข้ามานะครับประมาณนั้นมันจะไม่มีวงจรบูสต์นะครับมันมีแต่วงจรบัคนะครับในแล็ปท็อปนะคราวนี้เราจะต้องแก้ไขนะครับก็เดี๋ยวผมจะแก้ไขนะครับผมขอตรวจเช็คแป๊บนึงนะครับเพราะว่าตัวนี้เขาหยอดซิลิโคนมานะครับทั้งข้างหน้าและข้างหลังเลยนะครับอาจจะต้องมีการเกาๆออกนิดนึงนะครับข้างหน้าเนี่ยดูสิครับนะข้างหน้าเช็คแทบไม่ได้เลยนะครับครับผมก็มาต่อกันนะครับหลังจากที่ผมได้แกะออกมาแล้วนะครับก็ไม่แนะนำให้ทำตามผมนะครับอะแดปเตอร์แล็ปท็อปนะครับไม่เหมาะกับการซ่อมนะครับแต่ถ้าเป็นช่างนะครับช่างเนี่ยนะครับก็ล้วนจะมีความเชี่ยวชาญในระดับหนึ่งนะครับก็ช่างเนี่ยจะสามารถ DIY นะครับแล้วก็สามารถที่จะซ่อมใช้เองได้นะครับเพราะว่าช่างนะครับจะสามารถประเมินความเสี่ยงนะครับว่าถ้าเกิดซ่อมแล้วนะครับจะกลับคืนสู่สภาพเดิมได้ไหมหรือใช้แล้วจะเกิดการช็อตไหมอันนี้พี่ช่างเขาจะรู้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นน้องๆมือใหม่นะครับที่นักเรียนนักศึกษาอะไรแบบนี้นะครับถ้าเกิดจะซ่อมอะไรแบบนี้นะครับจะต้องประเมินงานซ่อมให้ดีอาจจะเกิดได้รับอันตรายได้นะประมาณนั้นนะครับจากที่เราได้สันนิษฐานไปนะครับเมื่อตอนเริ่มคลิปนะครับแรงดันออกต่ำกว่าสเปคนะครับสเปคตัวนี้เขาระบุออก19นะครับจะต้องออก19เป๊ะๆหรือ 19.5 หรือ20อาการนี้นะครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่านะครับฝั่งไฟต่ำเนี่ยนะครับมีการโปรแกรมแรงดันที่ผิดพลาดนะครับการโปรแกรมแรงดันคืออะไรนะครับยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างเป็นไดอะแกรมเลยนะครับตัวนี้นะตัวเนี้ยนะครับเราเรียกว่าเป็นการโปรแกรมแรงดันนะครับการโปรแกรมแรงดันหมายความว่าอะไรนะครับหมายความว่าคุณจะต้องหาวิธีออกแบบวงจรตัวนี้มาทำยังไงก็ได้ให้ LED ส่องแสงได้กี่มิลลิแอมป์ทำยังไงก็ได้นะครับตรงนี้เป็นออปโตนะออปโตนะครับขา1ขา2ขา3ขา4นะครับออปโต817นะครับ817ตระกูล817เนี่ยนะครับกระแสไฟฟ้านะครับจะไหลจากขา3ไปขา4นะครับขา4จะนิยมไปลงกราวหรือก่อนกราวเนี่ยอาจจะมีตัวต้านทานประมาณ 100K 1K อะไรก็ตามส่วนขา3เนี่ยนะครับตัวนี้จะเป็นฝั่งไฟสูงนะเนี่ยตัวนี้นะครับเนี่ยนะครับตรงนี้นะจะเป็นฝั่งไฟสูงนะครับตรงนี้ไฟสูงมาปั๊บเนี่ยออปโตจะผ่าครึ่งนะครับออปโตก็คือตัวนี้นะครับเนี่ยออปโตนะครับ817นะครับตรงนี้จะเป็นการผ่าครึ่งนะครับตรงนี้จะเป็นโซนไฟต่ำตรงนี้เป็นโซนไฟสูงนะครับก็จะมีตัวเก็บประจุ400โวลต์อยู่ตรงนี้นะครับเข้ามาก็จะเป็นไลน์ฟิลเตอร์นะครับมีวงจรมาตรฐานเขามีไลน์ฟิลเตอร์กรองความถี่นะครับป้องกันไฟกระชากนะครับมีคาปาซิเตอร์นะครับป้องกันสัญญาณรบกวนนะครับก็เข้ามาปั๊บผ่านบิตไดโอดเรกติฟายนะครับตรงนี้ก็เป็นบิตไดโอดนะครับอยู่ข้างล่างนะครับตรงนี้นะเราก็จินตนาการเอาก็ได้ตรงนี้ก็จะเป็น IC กำเนิดความถี่นะครับในสเต็ปแรกที่เราเสียบไฟเข้ามาเนี่ยนะครับ IC
PWM ตัวเนี้ยนะครับทำงานทันทีนะครับกระตุกหม้อแปลงปั๊บนะครับนี่คือตัวนี้ก็คือหม้อแปลงนะครับกระตุกหม้อแปลงปั๊บลงกราวทันทีจะกระตุกมากหรือกระตุกน้อยขึ้นอยู่กับอะไรนะครับจะขึ้นอยู่กับการป้อนกลับนะครับส่วนมากเราพูดถึงการป้อนกลับเนี่ยนะครับการทำงานจริงๆเขาเนี่ยจะไม่ได้สนใจเรื่องแรงดันนะครับการทำงานจริงๆของเขาจะสนใจเรื่องกระแสในระดับมิลลิแอมป์นะครับกระแสจะต้องถูกต้องแม่นยำเป๊ะๆนะครับยังไงนะครับกระแสถูกต้องแม่นยำก็คือ LED ตัวนี้จะต้องส่องแสงตามโปรแกรมที่ IC PWM ฝั่งไฟสูงเนี่ยครับต้องการให้ดึงขาฟีดแบ็กไปเท่าไหร่เช่นนะครับเช่นอะไรถ้าขาฟีดแบ็กหายไป 10% นะครับก็จะปล่อยสัญญาณออกมาที่ 10% นะครับแรงดันไฟก็จะออกมาประมาณ 10% อะไรแบบนี้นะครับหลักการทำงานเขาการโปรแกรมทางฝั่งไฟต่ำเนี่ยนะครับเป็นการโปรแกรมว่าทำยังไงก็ได้ให้ LED ส่องแสงแบบค่าคงที่เช่นนะครับเช่นอะไรเช่นเราโปรแกรมตรงนี้ให้ LED ไหลนะครับกระแสไหลลงกาวได้เพียง10มิลลิแอมป์10มิลลิแอมป์เนี่ยก็จะไปสั่งฝั่งออปโตทางฝั่งไฟสูงนะครับฝั่งไฟสูงก็จะให้กระแสไหลประมาณ10มิลลิแอมป์30มิลลิแอมป์40มิลลิแอมป์อะไรก็ได้พอกระแสไหล30มิลลิแอมป์40มิลลิแอมป์เนี่ยนะครับขาฟีดแบ็กของ IC เนี่ยจะถูกดึงลงกราวไปด้วยมันก็จะทำให้แรงดันหายไปเป็นบางส่วนนะครับนี่แหละเขาเรียกว่าการดึงฟีดแบ็กวิธีการโปรแกรมกระแสนะครับที่ไหลผ่านออปโตเนี่ยแบบค่าคงที่นะครับเช่นถ้าเราต้องการให้กระแสตรงนี้ไหล10มิลลิแอมป์นะครับเราจะต้องหาวิธีที่จะโปรแกรมตรงนี้ให้กระแสตรงนี้ไหลลงกาวได้10มิลลิแอมป์แบบเรียลไทม์ไหลตรงนี้10มิลลิแอมป์แบบคงที่เราจะหาวิธียังไงนะครับวิธีการที่ยอดนิยมก็คือนะครับจะใช้ซีเนอร์ไดโอดนะครับควบคุมกระแสลงกาวนะครับตรงนี้ก็คือ Vout นะครับเขาจะเอากระแส Vout เนี่ยที่ผ่านการกระตุกหม้อแปลงครั้งแรกเลยนะครับครั้งแรกเลยเนี่ยจะสามารถตอบสนองไปได้ตั้งแต่วินาทีแรกที่เขาเสียบเข้ามาเลยนะครับตั้งแต่ duty cycle แรกเลยนะครับกระตุกปั๊บครั้งแรกเนี่ยปั๊บเนี่ยกระแสจะได้มาแล้วทางฝั่ง Vout ได้มาปั๊บนะครับก็จะผ่านพวก Zener Diode มาZener Diode เนี่ยจะเป็นตัวควบคุมกระแสลงกราวก็คือกระแสออปโตตัวนี้แหละนะครับผมยกตัวอย่างตัวนี้นะกระแสเนี่ยจะไหลลงกราวแล้วจะส่องแสงทันทีแล้วก็จะวิ่งป้อนกลับไปให้ IC ทันทีตั้งแต่วินาทีแรกที่เขาก็ตกครั้งแรกเลยครั้งต่อไปเขาก็จะปรับความถี่ให้ตรงกับที่กระแสที่เขาได้รับนึกภาพตามผมนะชุดตรงนี้นะครับอุปกรณ์ตัวนี้เราเรียกว่า Voltage Programmer นะครับหรือ Zener Diode ที่สามารถโปรแกรมแรงดันได้นะครับเจอกันบ่อยมากเลยนะครับมันจะอยู่ฝั่งป้อนกลับนะครับทางฝั่งไฟต่ำเขาเรียกว่า Zener Diode ที่โปรแกรมได้มันทำงานยังไงมันจะทำงานก็คือมันจะกินแรงดันตรงนี้หรือกินกระแสตรงนี้นะครับที่ผ่านออปโตมาเนี่ยมันจะกินลงกาวได้เท่าไหร่ขึ้นอยู่กับตัวต้านทานที่มีการแบ่งแรงดันกันอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้แหละมันจะกินไปเท่านี้นะครับสมมุติว่าตรงนี้โปรแกรมให้ไหลได้1มิลลิแอมป์มันจะกินมาได้10มิลลิแอมป์นึกภาพตามนะถ้าเราเปรียบง่ายๆนะตรงนี้กระแสวิ่งเข้ามาตรงนี้นะครับกระแสตรงนี้จะมาเท่าไหร่ไม่รู้นะครับกระแส x เนี่ยครับสมมติว่า i เท่ากับ x ก่อนตอนแรกนะสมมุติว่า i เท่ากับ x หรือเท่าไหร่ไม่รู้แหละแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันผ่านตัวต้านทานตัวเนี้ย 54K เป็น เป็น R1 นะครับเป็น R1 เนี่ย 54K นะครับตัวนี้เป็น R2 นะครับ R2 เป็น 8.2K เนี่ยผ่านมาได้เท่าไหร่มันไม่สนใจเลยเรื่องแรงดันมันจะสนใจแค่กระแสมันจะเอากระแสเนี่ยไปตรวจจับเช่น input มา1มิลลิแอมป์นะครับ1มิลลิแอมป์ตรงนี้จะกินมา10มิลลิแอมป์สมมุตินะตรงนี้ถ้ากระแสเข้ามา1ตรงนี้จะไหลมา10มิลลิแอมป์นี่คือความหมายของ Zener Diode ที่โปรแกรมได้นะครับความหมายแบบรวบยอดก็คือประมาณนี้แรงดันตรงนี้เท่าไหร่ไม่รู้หรือกระแสตรงนี้จะมาเท่าไหร่ไม่รู้แต่เมื่อมันผ่าน 54K เข้ามาแล้วก็ส่วนหนึ่งไหลลงกาวไป 8K นะครับตรงนี้จะเหลือเพียง1มิลลิแอมป์สมมุตินะ1มิลลิแอมป์เนี่ยจะไปโปรแกรมให้ที่ IC ตัวนี้
พอ IC ตัวนี้ได้รับ1มิลลิแอมป์ปั๊บมันไม่สนใจอะไรก็ตามมันจะกินแรงดันที่อยู่หน้าขา3เนี่ยก็คือขา3ก็คือตัวนี้นะ1 2 3นะครับ1 2 3นะครับมันจะกินแรงดันที่อยู่หน้าขา3เนี่ยลงกราวไป10มิลลิแอมป์นี่แหละคือความหมายของ Zener Diode ที่โปรแกรมได้นะครับหลักการเขาจะเป็นแบบนี้คราวนี้ไฟออก10โวลต์แทนที่จะออก19เนี่ยมันคือความหมายยังไงมันคือความหมายก็คือกระแสที่ไหลผ่าน LED ตอนที่ LED จะทำงานได้เนี่ยหรือ Zener Diode ตัวนี้ที่กินแรงดันลงมาเนี่ยมันอาจจะกินได้มากขึ้นกว่าเดิมหรืออาจจะกินได้น้อยลงกว่าเดิมอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นอยู่กับอะไรก็ขึ้นอยู่กับตัวต้านทานตัวนี้ครับตัวต้านทาน R1 กับ R2 ที่มีการแบ่งแรงดันที่มันจะเข้าไปปรับสภาพตัว Zener Diode ตัวนี้ให้เราก็ต้องทำการวัดตัวนี้ก่อนนะครับก็คือ R1 กับ R2 นี่แหละนะครับมันคือตัวไหน R1 กับ R2 คือตัวไหนนะครับไปวัดเลยนะครับมิเตอร์เช็คนะครับความต้านทานลงศูนย์เรียบร้อยนะครับมิเตอร์เช็คนะความต้านทานลงศูนย์วัด R1 ก่อนนะครับ R1 นะครับก็คือตัวที่ต่อจาก Vout มานะครับตัวที่ต่อจาก Vout มาจะเป็น R1 แล้วก็เป็นตัวนี้ครับเป็นตัวนี้นะเป็นตัวนี้นะครับ R1 วัดความต้านทานก่อนเลยนะครับ R1 ได้เท่าไหร่ได้ 54.8 นะครับ 54.9 นะตรงเป๊ะนะคราวนี้ R2 บ้าง R2 เนี่ยนะครับตัวต้านทานที่เขามาร์กไว้เนี่ยก็คือ 8.2K หรือ 8,200 โอห์มนะครับ R2 นะเนี่ยเราก็วัดตรงนี้เลยครับเนี่ยตรงนี้นะครับตรงนี้มัน1เมกนะครับมันจะมี2 R อีกตัวหนึ่ง1เมกนะครับเวลาเราวัดค่อมเนี่ยนะครับวัดค่อมตรงนี้นะครับถ้าตัวนี้1เมกเนี่ยมันไม่สนใจ1เมกมันจะสนใจแค่8นะครับเพราะวัดตรงนี้ยังไงก็ได้8แน่ๆยังไงก็มา 8K แน่ๆนะครับ 8K เป๊ะๆนะครับมันจะไม่ได้1เมกนะมันจะได้ 8K นะครับมันจะลงที่ความต้านทานค่าต่ำเสมอ58 63K นะครับตัวนี้น่าจะยืดนะครับวัดสลับกันบ้างนะครับทดสอบความถูกต้องยืดนะครับ 48K จริงๆต้องได้ 8K นะครับจริงๆต้องได้ 8K นะครับเดี๋ยวเราไปเปลี่ยน R2 นะครับเป็น 8K นะครับดูว่าจะเป็นยังไงคราวนี้เราก็วัดโดยรวมในระบบนะมีตัวต้านทานตัวไหนยืดขาดไปบ้างนะครับเราก็วัดนะครับหรือเราจะไล่วัดตั้งแต่สเต็ปแรกเลยก็ได้นะครับตัวนี้75โอห์มนะเราวัดหน่อยนึง75โอห์มมันขาดด้วยนะครับเนี่ยตัวนี้ก็ขาดนะครับตัว75โอห์มไม่ขึ้นเลยนะครับไม่ขึ้นความต้านทานตัวนี้ขาด75โอห์มนะครับเขาต่ออนุกรมกันเพราะฉะนั้นเวลาวัดเนี่ยจะต้องเห็น35โอห์มแน่ๆนะครับตัวนี้มันยืดไปนะเดี๋ยวเราไปถอดออกแล้วเปลี่ยนดูนะครับผลลัพธ์จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแล้วก็ตรงนี้มันขาดด้วยนะเดี๋ยวไปหามาเปลี่ยนนะครับมาต่อกันนะครับผมก็ได้ทำการเปลี่ยนตัวต้านทานนะครับจากที่ตัวนี้นะครับตัวนี้คือ 8K นะครับที่เขามาร์กไว้นะครับเขาจะมาร์กนะครับเป็นตัวหนังสือเล็กๆนะครับมองไม่เห็นหรอกนะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะวัดครับเด้ง เด้งหายไปไหนแล้วมันชอบดิ้นนะตัวต้านทานแบบนี้นะครับเล็กก็ยิ่งดิ้นนะครับตรงนี้นะครับวางตรงนี้นะตัวนี้ 8K นะครับวัดนะครับมิเตอร์เช็คเช็คบ่อยนะครับเช็คบ่อยเนี่ยครับขาดเรียบร้อยนะครับขาดนะ 8.2K นะครับมาวัดตัวนี้นะครับเนี่ยครับผมใส่ไปแทนนะครับใส่คอมตัวเดิมนะครับตัวเดิมจะอยู่ตรงนี้นะครับระหว่างขานี้นะครับแล้วก็ใส่แต่ขาเนี้ยมันมาตรงนี้นะครับแล้วก็จำจากตรงนี้มาเลยครับแต่อย่าวางให้มันเลยฝั่งนะครับตรงนี้เป็นไม่มีวงจรใดเราก็ยังพอใช้ประโยชน์ได้นะครับแล้วก็ต่อมาขานี้นะครับวัดดูนะครับขานี้นะครับมาถึงนี้8.4K นะครับ 8.4 นะผมใส่ไป 10K นะครับผมใส่ไป 10K นะครับแต่ว่าตัวต้านทานตัวนี้ได้ 8.4 นะครับโอเคนะครับก็ใกล้เคียงกับค่าเดิมเขานะครับแล้วก็จะมีตัวต้านทานอีกตัวหนึ่งนะครับ
ตัวต้านทานตัวนี้นะครับเขาจะใช้75โอห์มนะครับอนุกรมกัน2ตัว75โอห์มอนุกรมกัน2ตัวจะได้ประมาณสัก35โอห์มนะครับผมก็ใส่35โอห์มเข้าไปตัวเดียวเลยนะเพราะว่ามันหาไม่ค่อยได้นะครับใส่ครับเนี่ยครับ35โอห์มเรียบร้อยนะครับมาดูตัวต้านทานนะครับตัวต้านทาน75โอห์มบ้างนะครับตัวนี้นะเขาเขียนมาร์กไว้750นะครับเขียนมาร์กไว้750ก็คือ75โอห์มนะเพราะว่า0ตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นตัวคูณนะครับตำแหน่งแสดงจำนวน0ที่ต่อท้ายนะครับเช่นถ้า751เนี่ยจะได้750โอห์ม751เนี่ยก็คือ0ต่อท้าย1ตัวก็คือ750โอห์มแต่750ก็คือ75โอห์มนะครับวัดครับมิเตอร์เช็คขาดครับขาด2ตัวเลยนะครับน่าจะเกิดจากการกระชากอย่างรุนแรงนะครับขาดเนี่ยนะครับถือว่าเป็นฟิลขาดนะครับขึ้น OL นะครับเรียบร้อยนะครับเราใส่เข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราทดสอบกันเลยนะครับทดสอบกันเลยนะสิ่งที่เราต้องการนะครับก็คือระบบทุกอย่างเนี่ยนะครับมันใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดแล้วนะครับมันไม่มีอะไรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราคาดหวังนะครับก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับตามที่จะออกตามที่เราคาดหวังนะครับผมเปิดไฟเข้ามานะ3 2 1ได้16มากขึ้นแล้วนะครับได้16นะครับตัวนี้ก็สว่างมากขึ้นแรงดันตกคอมได้16นะครับสิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการ19โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่านะครับตัวต้านทานตัวนี้นะครับค่าเขายังไม่ได้นะครับตัวนี้เป็น 10K แล้วเราจะขยับขึ้นหรือขยับลงดีล่ะนะครับตัวนี้เป็น 10K นะครับ 10K ออก16นะตัวนี้นะ 10K ออก16ตอนที่มันยืดเนี่ยมันออก10เดี๋ยวผมเอา 6K มาใส่นะผมมี 6.8K อยู่เดี๋ยวผมเอา 6.8K มาใส่นะครับถ้า 6.8K จะได้เท่าไหร่มาต่อกันนะครับหลังจากที่ผมได้เปลี่ยนตัวต้านทานนะครับคราวนี้ผมก็เปลี่ยนตัวต้านทานใหม่นะครับจาก 10K นะครับเปลี่ยนมาเป็น 6.8K นะครับไปวัดกันดูนะครับวัดคอมนี่เลยนะครับวัดในระบบได้ 6.0 นะครับวัดในระบบได้ 6.0 นะครับผมจะเปิดสวิตช์เข้ามานะครับสิ่งที่เราต้องการก็คือ18โวลต์ขึ้นไปนะครับอย่าให้เกิน20โวลต์อย่าให้เกิน21นะครับถ้า20โวลต์เนี่ยนะครับอะแดปเตอร์ก็ทำงานได้นะครับ3 2 1ไม่ได้ออกแป๊บเดียวนะครับออกแป๊บเดียวไม่ทำงานนะครับไม่ทำงานนะออกแป๊บเดียวนะครับออกแป๊บเดียวแสดงว่าโปรแกรมต่ำกว่า 8K ไม่ได้นะครับต่ำกว่า 8K ไม่ได้นะครับ 10K ยังทำงานนะครับแสดงว่าจะต้องได้ 8K เป๊ะๆนะเดี๋ยวผมขอหาตัวต้านทาน 8K ก่อนนะครับผมขอหาตัวต้านทาน 8K ก่อนมันไม่ได้นะครับมันไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวหาตัวต้านทาน 8K นะครับความรู้ทั้งนั้นเลยนะครับรอบแรกเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าตัวต้านทานเดิมเขานะค่า 8.2K นะเขาจะค่อมอยู่ระหว่างตรงนี้นะครับเนี่ยก็คือค่อมตัวต้านทานตัวนี้นะครับมันยืดนะครับก็คือเหมือนกับเขาทำงานนานนะครับพอทำงานนานปั๊บนะครับขา reference เนี่ยนะครับแรงดันที่จะมา reference เนี่ยมันไม่ได้นะครับก็คือแรงดันปลายทางก็จะออกต่ำนะครับออก10โวลต์11โวลต์นะครับตามที่เราเห็นในต้นคลิปนะจากนั้นผมก็ใส่ 6.8K นะครับพอใส่ 6.8K เนี่ยนะครับตรงนี้ไม่ทำงานได้แป๊บหนึ่งปิ๊บไฟมาปิ๊บกระพริบดับไปนะครับจากนั้นก็หยุดการ drive นะครับจะสังเกตว่าพอเราใส่ 6.8K เนี่ยไฟไม่ออกนั่นหมายความว่านะครับมันเกินขอบเขตเขานะครับเกินขอบเขตการป้อนกลับนะครับจากนั้น
ผมจะแก้ไขปัญหายังไงนะครับผมไม่มีตัวต้านทาน 8.2K ผมมีแต่ 6.8K ผมก็เลยต้องอนุกรมนะครับ 1K เนี่ยนะครับเข้าไปนะครับเพื่อให้เขาได้ค่าใกล้เคียงกับ 8.2K มากที่สุดตัวนี้ 6.8 ตัวนี้ 1K นะครับก็เป็น 7.8K นะครับก็ใกล้เคียงกับ 8.2K นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาลอง drive ดูนะครับว่าถ้าค่าใกล้ 8.2K นะครับแรงดันจะได้เท่าไหร่นะครับแรงดันจะนิ่งไหมนะครับไปทดสอบกันเลยนะครับคำเตือนนะครับคลิปนี้นะครับไม่เหมาะกับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับที่จะนำไปปฏิบัติแต่นะครับถ้าเกิดใครอยากดูนะครับเพื่อเป็นความรู้นะครับก็ยินดีนะครับทดลองการไดรฟ์ครับ3 2 1โอเคนะครับ 19.9 นะครับได้แล้วนะครับ 19.9 กระแสออกสูงมากนะครับกระแสสูงหลอดสว่างมากกระแสแบบนี้ก็น่าจะได้ประมาณ3แอมป์กว่าๆนะครับ3แอมป์กว่าๆนะครับ3แอมป์กว่าในระหว่างการไดรฟ์นะครับห้ามจับนะครับห้ามจับนะทดลองการไดรฟ์แป๊บนึงโอเคนะครับน่าจะได้แล้วนะครับออก 19.9 นะครับถือว่าทำงานได้แล็ปท็อปเนี่ยนะครับไม่ควรจะออกเกิน20โวลต์นะครับยกเว้นสเปคไหนที่เขาระบุมาเป็น24โวลต์ก็ตามสเปคเขานะครับแต่ว่าถ้าอะแดปเตอร์ระบุมา19เนี่ยนะครับเราอาจจะทำไฟออกได้ถึง20โวลต์ก็ได้คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคลิปยาวนะครับคลิปยาวแล้วก็ซ่อมสดนะครับซ่อมสดเพื่อให้เกิดความผิดพลาดหลายๆแบบนะครับท่านผู้ชมก็จะได้จับจุดนำไปใช้ตามสถานการณ์ต่างๆได้หลายๆแบบนะขอบคุณ